เป็นเมนูมัชเมลโล่ดิปนะคะก็จะมีมัชเมลโล่แล้วก็ไม้เสียบอันนี้ต่อจากอันแรกนะคะก็จะมีเกล็ดน้ำตาลสีต่างๆแล้วก็ตัวช็อกโกแลตโดยอันดับแรกเราจะเริ่มจากการเอาดาร์กช็อกโกแลตไปละลายนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาเสียบมัชเมลโล่แล้วก็ทำการประกอบกันอันดับแรกเลยเอาไม้เสียบมาก่อนแล้วก็เสียบไปที่มัชเมลโล่ตรงกลางนะคะแบบนี้นะคะโอเคพอเราเสียบมัชเมลโล่ได้แล้วนะคะเราก็จะมาเอามัชเมลโล่ที่เสียบเนี่ยเอามาจุ่มลงไปที่ตัวช็อกโกแลตจุ่มแค่ประมาณครึ่งนึงก็พอนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปดิปกับตัวเกล็ดน้ำตาลกันก็ดิปเลยจุ่มลงไปเลยตัวเกล็ดน้ำตาลเนี่ยเราเลือกตามใจชอบเลยค่ะว่าน้องๆชอบแบบไหนสีอะไรอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนคริสต์มาสนิดนึงระหว่างจุ่มช็อกโกแลตเนี่ยพอจุ่มไปแล้วเราดึงขึ้นมาแล้วก็คว่ำมันไว้แบบนี้ก่อนเขย่ามันนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้ตัวช็อกโกแลตมันเกาะกันเป็นก้อนมากเกินไปเดี๋ยวเวลาเอาไปจิ้มในตัวเกล็ดน้ำตาลหรือเอาไปดิปเนี่ยมันจะหนาเกินมันจะย้อยด้วยโอเคได้แล้วต่อไปอันนี้เป็นช็อกโกแลตล้วนครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ